โอเคก็หลังจากโบราณ EP 1ลงไปนะครับมีคนบอกว่าคลิปสั้นเกินครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะตัดออกน้อยๆหน่อยคนคอมเมนต์เยอะมากผมชอบดูพี่เบาเวลากินข้าวมากเลย เพราะฉะนั้นช่วยทำให้คลิปมันแบบจบพอดีตอนผมกินข้าวหน่อยได้ไหมครับ โอเคสวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่วอลอน EP ที่2แล้วจะสังเกตได้ว่ามันสูงขึ้นใช่ไหมในบทที่2เนี่ยผมประกอบสิ่งที่เรียกว่า C drive นะครับเครื่องพิมพ์สามมิติเนี่ยถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับมันจะมีทั้งหมด3แกนด้วยกันอยู่แล้วแหละก็คือ x y z แกนที่เราประกอบกันใน EP นี้คือแกน z คือมีคนมาทวงในคอมเมนต์มากว่าพี่บอสเมื่อไหร่จะลงวอลอน อยากรู้ต้องโอเคได้ลงแล้ว ต้องอธิบายก่อนว่าที่มันช้าสาเหตุหลักๆก็คือไอ้นี่เลยเว้ยเป็นหนึ่งในคำถามที่คุณถามผมเมื่อวานว่าทำไมไอ้ตรงมอเตอร์เนี่ยมันมีโลโก้วอลอนใช่ไหมเมื่อวานผมถามว่าโวลอนเนี่ยไม่ได้มีบริษัทไม่ได้มีอะไรในการออกแบบใช่เขาเป็นแค่แก๊งวิศวกรใช่ไหมแล้วทำไมถึงมีโปรดักที่มีโลโก้ของโวลอนด้วยแล้วใครเป็นคนทำโอเคก็คือมอเตอร์เนี้ยผมเลือกซื้อมาจากบริษัทที่เขาชื่อว่า LDO ก็เป็นบริษัทมอเตอร์บริษัทนึงนี่แหละสาเหตุที่มันช้าเนี่ยน่าจะเป็นเพราะมันขายดีแต่อันนั้นไม่สำคัญเดี๋ยวฮะลืมกดถ่ายจริงปะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องสงสัยว่าทำไมครึ่งแรกมีแต่อินเสิร์ตตอนนี้เราเจอหน้ากันแล้วนะ อันนี้มันขายดีเพราะว่าเหมือนทีมวิศวกรวอลอนเวลาเขาดีไซน์ในคอมพิวเตอร์ใช่ป่ะเขาก็มีสเปคที่เขาอยากได้สมมติเขาต้องการมอเตอร์ที่คงทนประมาณนี้ทนความร้อนได้เท่านี้รอบวิ่งเท่านี้แล้วมันก็จะมีบริษัทจีนต่างๆเนี่ยที่เขาเป็นเหมือนโรงงานแต่ละพาร์ทเนี่ยเขาก็จะมาติดต่อคุยกันกับเอนจิเนียร์วอลอนว่าเขาขอเป็นผู้ผลิตชิ้นนี้ให้ได้ป่ะทีมวอลอนเขาก็เลยตอบไปกับว่าได้คุณสามารถผลิตได้คุณเอาโลโก้เราไปแปะด้วยยังได้เลยถ้าเกิดสเปคคุณน่ะถูกต้องมันก็เลยเป็นการร่วมจับมือกันระหว่างทีมดีไซน์วอลอนที่ไม่ได้เงินเดือนอะไรเลยนะกับบริษัทผลิตมอเตอร์ซึ่งได้เงินเต็มเลย จากการผลิตมอเตอร์ชุดนี้ผลิตชิ้นส่วนของโปรดักต์นี้ให้เลยมาจากจีนครับชุดนี้มาจากจีนก็เนี่ยอันนี้ที่ผมจะให้เห็นเนี่ยก็คือว่านี่ผมเอาไป4มอเตอร์แล้วใช่ปะเครื่องนี้มีมอเตอร์7ตัวไปทั้งที่ไอ้เครื่องพูซ่าหรือเครื่องเอนเดอร์เนี่ยมันมีมอเตอร์แค่4ตัวเองวอลอนใช้มอเตอร์ทั้งหมด7ตัวใช่มันเยอะมากทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้สิ่งที่เราประกอบในบทนี้แหละเราใช้มอเตอร์ไปถึง4ตัวก็คือแกน Z นี่แหละแกน Z เนี่ยมันใช้มอเตอร์4ตัวเพราะว่ารุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นที่เตียงมันอยู่นิ่งๆส่วนแกนหัวพิมพ์มันขยับได้พูซ่าคือทุกอย่างขยับใช่เตียงก็ขยับหัวก็ขยับแต่อันนี้คือเตียงนิ่งทุกอย่างขยับด้วยความที่เรามีมอเตอร์4แกนทำให้แต่ละแกนมันสามารถขยับอย่างอิสระต่ออีกแกนหนึ่งทั้งที่มันเป็นแกน Z เหมือนกันเลยนะแล้วมันส่งผลให้ทำไมล่ะมันส่งผลให้เครื่องนี้สามารถปรับระดับตัวเองได้สมมุติว่ามันวัดระยะเสร็จปุ๊บมันเจอว่าไอ้เสาเนี้ยฝั่งเนี้ยมันสูงไปนิดนึงมันก็สามารถลดแค่เฉพาะเสาเนี้ยลงมา 0.1 มิลฟึบได้เหรอทุกเสามีขาตัวเองที่ขยับยืดได้หดได้ใช่ซึ่งมันยืดโดยการใช้อันนี้แหละที่เราทำในบทที่แล้วนี่แหละขึ้นลงนี่แหละพอติดตั้งมอเตอร์เสร็จปุ๊บอะเราจะเห็นได้ว่ามอเตอร์มันไม่ได้เป็นแค่มอเตอร์เว้ยมันเป็นขาตั้งของไอ้เครื่องนี้ด้วยมันทำ2หน้าที่แล้วมันก็มียางอยู่ข้างล่างด้วยทำให้เวลาเครื่องพิมพ์มันพิมพ์เร็วมากๆแล้วมันเกิดแรงสั่นสะเทือนเนี่ยไอ้ยางเนี่ยจะรับแรงสั่นสะเทือนเอาไว้ทำให้แบบพื้นที่มันพิมพ์แบบนิ่งขึ้นอะไรเงี้ยอันนึงที่ผมอยากให้เห็นของอันนี้ก็คือตรงนี้อันนี้เขาเรียกว่าไอเดอร์ก็คือเป็นหมุนๆเนี่ยหลักๆมันก็เป็นแค่แกนที่เอาไว้ให้สายพานผ่านนั่นแหละแต่ที่ผมอยากจะพูดไม่ใช่นั้นที่ผมอยากจะพูดคืออยากให้เห็นไอ้นี่เห็นไหมว่ามันมีคิ้วด้วยใช่เพราะว่าทีมดีไซน์ของวอลอนน่ะเขาเป็นคนที่ฮานะเขาแบบอันนี้มันหน้าตาเหมือนลูกตาอะไรถ้าเราใส่คิ้วเข้าไปมันน่าจะเป็นหน้าเหมือนหน้าตัวเลยสักอย่างอะไรเงี้ยคือไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรแค่แต่งให้มันตลกเฉยๆใช่แล้วทุกคนก็ต้องพิมพ์แบบนี้ออกมาใช่แล้วคือ มันมีคนจีนที่แบบเอาชิ้นเนี้ยไปผลิตเป็นอลูมิเนียมเพื่อที่จะแบบสมมติคุณไม่อยากจะใช้พิมพ์พลาสติกเงี้ยเขาก็มีเป็นอลูมิเนียมปรากฏไม่มีคิ้วทีมดีไซน์เขาเลยทำไมมึงไม่ทำคิ้ววะอะไรเงี้ย แต่ไงก็แล้วแต่ใครที่อยากจะซื้อชิ้นอลูมิเนียมมาทำนะผมไม่แนะนำเพราะว่าถึงแม้อลูมิเนียมมันจะดูแข็งก็จริงนะแต่ว่าไอ้ทีมดีไซน์ของวอลอนเขาบอกมาว่าเขาดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้มันพิมพ์โดยพลาสติก ABS มันจะมีความยืดหยุ่นนิดนึงซึ่งมันจะทำให้มันแบบสำคัญต่อการพิมพ์คือใช้อลูมิเนียมมันก็จะแข็งไปไม่เท่าอันนี้เหมือนเขาดีไซน์หมดแล้วว่าอันนี้จบแล้วทำตามเขาได้แน่นอนอยากให้เห็นว่าสายพานมาใส่แล้วมันทำงานยังไงผมหาสายพานเดี๋ยวหาสายพานก่อนดีกว่าเจอแล้วมันช่วยในเรื่องของอะไรหรอมันทำงานอะไรหรอสายพานเนี่ยมันทำงานโดยการใส่ให้ดูเลยแล้วกันง่ายดี
สมมติว่าผมล็อกละเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มอเตอร์มันจะขยับอย่างนี้สมมติมันขึ้นลงวืดเห็นไหมสมมติพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะเดี๋ยวมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมจะทำในบทที่6มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า gantry มันจะมาเกาะอยู่บนไอ้เส้นนี้เพื่อที่ว่ามันจะสามารถขึ้นลงได้ทั้งอันไอ้ตัว U นั่นน่ะซึ่งไอ้ตัว U นั่นน่ะเป็นที่วางหัวพิมพ์จะอยู่บนตัว U นั้นและไอ้ตัวนั้นไอ้ตัว U นั่นน่ะมันจะขึ้นลงตาม linear rail มันจะเกาะทั้ง4อันเลยก็แสดงว่าถ้ามอเตอร์หมุนก็ต้องหมุนทั้ง4อันเลยพร้อมกันอย่างเงี้ยใช่แต่ถ้าดูเป็นรูปเป็นร่างตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่านี่มีไว้ทำไมนี่มีไว้ทำไมใช่แต่ละชิ้นส่วนน่ะแต่ละน็อตดีกว่ามีสาเหตุคือถ้าคุณดึงน็อตออกไปชิ้นนึงเครื่องนี้ทำงานไม่ได้เลยนะเว้ยมีอะไรไหมบท2มีโหอันนี้สำคัญมากๆเลยบทที่2ผมอยากจะพูดถึงเรื่องอันนี้ผมเจอว่าวิธีที่เวลาผมดีไซน์พาร์ทต่างๆผมอยากให้พลาสติกชิ้นนึงมันติดกับอีกชิ้นนึงด้วยน็อตปกติผมก็ต้องดีไซน์รูให้มันมีนัด6เหลี่ยมใส่เข้าไปได้อีกฝั่งนึงใส่น็อตถึงจะติดกันได้ใช่แต่ของวอรอนเขาต้องการความแน่นที่มันมากกว่านั้นไงเขาก็เลยใช้สิ่งนี้ ซึ่งผมเคยใช้ครั้งแรกเลยสิ่งนี้เรียกว่า heat set insert สิ่งนี้เป็นทองเหลืองที่2ฝั่งเป็นน็อตเลยแล้วก็ข้างนอกเนี่ยเป็นเกลียวซึ่งมันเป็นเกลียวกลับด้านกันวิธีการทำงานของมันก็คือว่าผมอยากจะขันน็อตเข้าไปผมก็เลยใช้ตัวล็อกตัวเนี้ยขันเข้าไปได้ใช่ป่ะเนี่ยอันนี้คือแน่นเลยเพราะฉะนั้นวิธีการของเขาก็คือเขาจะให้เอาอันนี้วางอันหนึ่งพอวางเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องใช้ปัดกีหัวปัดกีที่ไม่แหลมจนเกินไปอันนี้ผมก็แตะแต่มันใช้เวลานานหน่อยนะเราไม่สามารถละลาย6เหลี่ยมเข้าไปในแบบนี้ได้เหมือนกันเหรอใช่6เหลี่ยมเราละลายเข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันจะไม่เกาะไงถ้าเกิดคุณสังเกตชิ้นนี้ดีๆตัวข้างนอกมันจะมีเกลียวซึ่งมันหมุนคนละด้านกันทำให้เวลาพอมันลงไปอยู่ในชิ้นพลาสติกเนี่ยเกลียวฝั่งหนึ่งมันก็จะล็อกพลาสติกเนี่ยได้ละ1อันต้องทำอย่างนี้ทั้งหมด50รูมั้งเนี่ยมันก็ แล้วก็เนี่ยพอมันเข้าอย่างนี้ปุ๊บมันเจ๋งมากคุณใส่น็อตอีกฝั่งหนึ่งนะแล้วคุณหมุนแล้วมันแน่นเลยมันแน่นแบบแน่นปักโอเคก็บทนี้ผมก็ได้เรียนรู้เรื่อง heat set insert ซึ่งผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นประโยชน์มากแล้วก็คิดว่าคงสั่งมาเล่นเองเพิ่มอีกเยอะเลยเพราะรู้สึกว่าอนาคตเวลาผมจะดีไซน์พาร์ทอะไรเองแล้วผมต้องการจะยึดชิ้นส่วนพลาสติกต่างๆให้มันเข้ากันอย่างถาวรอย่างสวยงามมันดูเหมาะสมมากก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ได้เรียนใน EP นี้คนใน Discord Voron เขาคุยกันว่าแบบแค่ประกอบเครื่องนี้เสร็จคุณก็ได้ความรู้ไปเยอะมากละวิธีการยึดมอเตอร์คือมันคูลมากว่ะที่แบบพอใส่เข้าไปก่อนปุ๊บใส่ปุ๊บไอชิ้นสีแดงเนี่ยพอเวลาเราดันมันเข้าไปมันจะทำให้มีแรงตึงบนสายพานเนี้ยเท่าที่เขาออกแบบไว้เลยคือมันยากมากการที่คุณจะให้ยูเซอร์ทำให้แรงตึงของสายพานมันเท่ากันทุกคนในโลกถูกป่ะเพราะฉะนั้นเขาต้องดีไซน์พาร์ทให้ยูเซอร์ทุกคนทำให้เหมือนกันให้ได้มันก็เลยออกมาเป็นพาร์ทเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเหรอไอการทำอย่างเงี้ยไอตัวล็อกแบบเนี้ยมันมีชื่อไหม tensioning การทำให้สายตึงเรียกว่า tensioning คุณลองสังเกตสายพานเนี่ยไม่มีรอยเชื่อมเลยนะครับสายพานนี้ถูกผลิตขึ้นมาเป็นกลมๆอย่างนี้เลยครับทุกสายพานมีจำนวนซี่ที่เท่ากันไอสิ่งที่เขาออกแบบมาก็เพื่อให้สายพาน4อันนี้แม่งตึงเท่ากันพอดีใช่เป๊ะๆเลยเป๊ะๆเลยแต่ EP หน้าจะเร็วขึ้นแล้วเพราะว่าเครื่องพิมพ์เครื่องที่แล้วผมโมมันจนมันสามารถที่จะพิมพ์ชิ้นวอรอนได้แล้วมันก็เลยรู้สึกว่า EP ต่อไปจะมาเร็วขึ้นเยอะเลยประมาณนี้ครับคุณมีคำถามอะไรไหมผมว่าผมเล่าสิ่งที่ผมอยากจะเล่าไปหมดแล้วก็มี heat set insert การตึงสายพานที่มันแบบเท่มากๆอันนี้แล้วก็ idler มุกพวกเอนจิเนียร์ก็มีอารมณ์ขันนะอะไรประมาณนี้เนี่ยมีแค่นี้บทนี้มีแค่นี้ครับเจอกัน EP ต่อไปครับ